สวัสดีครับวันนี้ช่อง Because Life is a Journey นะครับวันนี้พวกเราพามาขึ้นดอยนะครับที่ดอยช้างจังหวัดเชียงรายนะครับมาเที่ยวทุ่งไฮเดรนเยียซังนะครับร้านนี้มีวิวสวยๆนะครับกับบรรยากาศบนดอยช้างที่งดงามมากนะครับนอกจากนั้นที่ร้านนี้นะครับยังมีบริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะครับเวลาเราเข้ามาใช้บริการที่ร้านนี้ก็ซื้อตั๋วเข้ามาชมทุ่งดอกไม้นะครับก็คนละ100 บาทนะครับแล้วก็นำตั๋วเนี่ยนะครับมาเป็นส่วนลดของเครื่องดื่มได้นะครับที่ใช้ในร้านนะครับแล้วเราก็เข้ามาเที่ยวนะครับถ่ายรูปสวยๆในทุ่งนี้นะครับเป็นทุ่งไฮเดรนเยียที่มีความงดงามมากนะครับมีวิวแล้วก็จุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายให้ลูกค้าเตรียมเมมโมรี่มาให้พร้อมเยอะๆเลยนะครับถ้าใครที่จะมีแผนนะครับมาเที่ยวที่ภาคเหนือนะครับในช่วงที่อากาศเย็นสบายแบบนี้นะครับอยากแนะนำร้านนี้นะครับว่าร้านเป็นวิวสวยนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลมากนะครับจากทั้งเชียงใหม่และเชียงรายนะครับก็ใครที่มาเที่ยวแถวๆนี้นะครับก็แนะนำให้มาเที่ยวร้านนี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปของพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ